สวัสดีครับนี่คือ Insight News Podcast ยุบสภาประยุทธ์ถือไพ่ตายแหกกฎกกต.ปาดหน้าคู่แข่งเลือกตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอาจต้องสวมหมวกหลายใบในระหว่างสู้ศึกเลือกตั้งปี 2566 1. หมวกนายกรัฐมนตรี 2. หมวกของว่าที่แคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาติและยังเปิดตัวอย่างเป็นทางการบนเวทีของพรรครวมไทยสร้างชาติที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์สวนทางกับนักเลือกตั้งทั้งบางในเวลานี้ทั้งพรรคการเมืองนักการเมืองขยับตัวได้ลำบากเพราะติดกฎต้องห้าม180วัน24กันยายน2565ถึง23มีนาคม2566ก่อนครบอายุรัฐบาลตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ออกกฎมา2ฉบับ 1. ระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสส2561และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่3 2565 2. แนวทางปฏิบัติสำหรับนักการเมืองคนที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งและรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีในช่วง180วันก่อนครบอายุรัฐบาลที่เรียกว่าแนวทางการปฏิบัติและข้อควรระวังในช่วงระยะเวลาการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของผู้สมัครและพรรคการเมืองผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและหน่วยงานของรัฐให้นักการเมืองปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดอีกทั้งยังกำหนดเรื่องของการคำนวณค่าใช้จ่ายของผู้สมัครหรือพรรคการเมืองในกรณีที่การเลือกตั้งทั่วไปมาจากการครบอายุของสภาผู้แทนราษฎรให้คำนวณค่าใช้จ่ายไปตั้งแต่180วันก่อนที่กกต.จะมีประกาศให้มีการเลือกตั้งจนถึงวันเลือกตั้งข้อห้ามสำหรับนักการเมือง 1. สามารถไปร่วมงานพิธีการต่างๆได้เช่นงานแต่งงานงานบวชงานศพและมอบพวงหลีดดอกไม้สดได้แต่ไม่มีการให้เงินทรัพย์สินต่างๆยกเว้นเจ้าภาพเตรียมสิ่งของตามพิธีการไว้ให้มอบในงานเช่นผ้าบางสกุลปัจจัยทั้งนี้ผู้สมัครพรรคการเมืองต้องไม่มอบเงินหรือทรัพย์สินของตนเอง 2. สามารถจัดงานศพงานบวชงานแต่งได้แต่พึงหลีกเลี่ยงจัดงานที่เป็นงานใหญ่คนจำนวนมากเพราะอาจเป็นเหตุถูกร้องเรื่องการจัดเลี้ยงมหรสพได้ 3. หัวหน้าพรรคผู้บริหารพรรคช่วยผู้สมัครหาเสียงเลือกตั้งได้แต่ห้ามเกณฑ์คนมาช่วยหาเสียงโดยได้รับค่าตอบแทนหรือประโยชน์ตอบแทน 4. สามารถเข้าไปหาเสียงในโรงเรียนสถานที่ราชการได้แต่ต้องขออนุญาตเจ้าของพื้นที่ก่อน 5. ไม่สามารถมอบสิ่งของช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์ต่างๆได้เช่นอุทกภัยวัตภัยอัคคีภัยโรคระบาด 6. สามารถปิดประกาศและติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงได้โดยมีวิธีการขนาดจำนวนสถานที่ตามที่เคยทำในการเลือกตั้งครั้งล่าสุด 7. ต้องปฏิบัติตามพรบ.ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 2561 และระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสส 2561 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่3 2565 อย่างเคร่งครัดแนวทางปฏิบัติของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอย่างนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีข้าราชการการเมืองตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการการเมือง 1. สามารถปฏิบัติหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติในตำแหน่งเช่นการออกรายการวิทยุเป็นประธานเปิดงานพิธีต่างๆลงตรวจงานในพื้นที่พบปะประชาชนในพื้นที่หรือลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนแต่ห้ามไม่ให้กระทำการใดๆที่อาศัยตำแหน่งหน้าที่นั้นหาเสียงให้ตนเองหรือผู้อื่นหรือพรรคการเมือง 2. ในเวลานอกราชการสามารถหาเสียงให้ตนเองผู้สมัครอื่นหรือพรรคการเมืองได้แต่ต้องไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยชอบหรือกระทำการใดๆเพื่อเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัครหรือพรรคการเมือง 3. สามารถไปร่วมประเพณีต่างๆได้แต่ต้องไม่ให้เงินหรือทรัพย์สินต่างๆของตนเองในกรณีที่ฝ่ายเจ้าภาพจัดเตรียมสิ่งของตามพิธีการไว้ให้มอบในงานเช่นผ้าบางสกุลหรือระบุชื่อไว้เป็นประธานในงานกฐินโดยไม่ได้มอบเงินหรือทรัพย์สินของตนเอง
สามารถทำได้ แต่เจ้าภาพห้ามประกาศชื่อหรือประกาศชื่อพรรคการเมืองในลักษณะช่วยหาเสียงไม่ได้ด้วยกฎข้อห้ามต่างๆของพรรคการเมืองจึงต้องติวเข้มห้ามผิดกฎกกต.กันเป็นแถบโดยเฉพาะพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคเพื่อไทยต้องจัดสัมมนาสสแจกคู่มือปฏิบัติละเอียดยิบเพราะกลัวตกม้าตายผิดกฎกกต.อย่างไรก็ตามพลเอกประยุทธ์อาจไม่ต้องระวังถึงขนาดนั้นเพราะเขามีไม้ตายไพ่ตายอยู่ในมือนั่นคือเกมยุบสภาเพราะเมื่อมีการประกาศยุบสภาวิธีการหาเสียงการคำนวณค่าใช้จ่ายต่างๆจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ตั้งแต่วันที่มีการยุบสภาจนถึงวันเลือกตั้งซึ่งอำนาจการยุบสภาเป็นของพลเอกประยุทธ์แต่เพียงผู้เดียวดังนั้นแม้สวมหมวก2ใบก็ไม่ใช่ปัญหาสามารถล้างกฎ180 วันได้เปรียบคู่แข่งทางการเมืองทุกขั้วขอขอบคุณข้อมูลจากประชาชาติธุรกิจอย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ